ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่ๆและเหล่าตัวการ์ตูนจากช่องบูมเมอแรงเพียงแค่เพื่อนๆดูที่หน้าจอโทรศัพท์พร้อมกด subscribe ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วกดกระดิ่งสีเทาอีกครั้งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องบูมเมอแรงมา subscribe กันเยอะๆนะสวัสดีค่ะขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการ Playbox กล่องหันษารายการที่จะทำให้น้องๆได้สนุกตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นว่าของในกล่องนั้นจะเป็นอะไรและวันนี้น้องๆก็อยู่กับพี่กล้วยหอมอินทิราอุทัยค่ะวันนี้พี่กล้วยหอมก็พาน้องๆมาที่ Imagineer Playland สวนสนุกปลูกจินตนาการที่ศูนย์การค้า The Emporium ชั้น 3 โซน M Playground นั่นเองค่ะแล้ววันนี้ใครจะมาร่วมรายการกับพี่กล้วยหอมเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยดีกว่าค่ะมาเลยและตอนนี้พี่กล้วยหอมก็อยู่ใน Imagineer Playland เรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราขอบอกว่าหล่อน่ารักมากๆเลยจะเป็นใครไปดูกันเลยมาแล้วพี่หนึ่งคนที่สองมาเลยค่ะจิ๊ดมาขยับมาข้างหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันชื่ออะไรครับผมคิมครับน้องคิมอายุเท่าไหร่ครับ8ครับ8ขวบแล้วครับหล่อมากๆเลยคนนี้นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ4แล้วชื่ออะไรล่ะคะชื่อน้โมนะคะและคุณแม่พีค่ะคุณแม่พีนะคะวันนี้เนี่ยมาถึง2คนเลยแล้วก็มีคุณแม่มาด้วยนะคะก่อนอื่นเลยถามก่อนตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นครับมากไหมครับมากครับตื่นเต้นไหมครับน้โมตื่นเต้นมากไหมครับตื่นเต้นมากเลยนะคะอ้าวแล้ววันนี้คิดว่าเรา2คนจะได้ของเล่นกลับไปไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจมั่นใจหน่อยได้ไหมได้โอเคนะเพื่อท่าหล่อๆให้ดูหน่อยว่าได้1 2 3ว้าวโอเคค่ะอ่ะก่อนที่จะไปดูนะคะว่าของเล่นของเราจะเป็นอะไรเราไปดูกติกากันก่อนเลยค่ะกติกาการเล่นกล่องหันษาคือน้องๆจะมีเวลา45วินาทีเพื่อจับจิ๊กซอว์ที่อยู่ในกล่องหันษาแล้วเอามาต่อให้เป็นภาพที่ถูกต้องและจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นก็จะมีคำตอบซ่อนอยู่จากนั้นจะมีเวลาให้อีก10วินาทีเพื่อตอบให้ถูกว่าของชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไรตอบให้ถูกแล้วน้องๆก็จะได้ของรางวัลกลับบ้านไปเลยจ้าไปฟังกติกามาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่กล้วยหอมจะทวนให้ฟังอีก1รอบนะคะก็คือว่าเด็กๆและก็คุณแม่จะมีเวลาทั้งหมด45วินาทีในการหยิบจิ๊กซอว์ภายในกล่องนี้ไปแปะไว้บนกระดานหันษาของเราให้หาว่าเกมที่เราได้นั้นคือเกมอะไรถ้าตอบถูกก็ได้เกมนั้นกลับบ้านไปเลยพร้อมหรือยังครับพร้อมไหมลูกพร้อมไหมครับพร้อมครับ1 2 3เย้ยิ้มไปแล้วถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว3 2 1เริ่มได้น้ำโมหยิบได้อะไรได้หยิบให้คุณแม่เร็วโอเคน้ำโมติดน้ำโมแปะพี่คิมได้ไหมอันเดียวพี่คิมก่อนให้พี่คิมก่อนแปะน้ำโมได้แต่ตัวพิเศษมากเลยนะคะผ่านไป25วินาทีแล้วเร็วโอเคเอาให้ครบได้ให้ครบเอาแปะพี่คิมหยิบต่อไปแล้วโอ้พี่คิมได้คำว่าอะไรเนี่ยพี่คิม40วิแล้วค่ะ40วิแล้วเอาเลย4 3 2พี่คิมเร็ว1หมดเวลาได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แล้วมีตัวแถมมาตั้งเยอะไหนดูซิอันไหนลองเรียงลองต่อเป็นจิ๊กซอว์หน่อยว่ามันได้เป็นภาพอะไรเดี๋ยวพี่กล้วยหอมจะมีเวลา10วินาทีในการตอบคำถามว่าเกมนี้มันชื่อเกมอะไรลองตอบดูถ้าตอบถูกได้ของรางวัลแต่ถ้าตอบผิดอดของรางวัลพร้อม1 2 3 10วิค่ะอะไรดีลองตอบมาสะสมไม่ใช่ค่ะลูกบอลไม่ใช่ครับผมอะไรดีมันมีเพนกวินเนี่ยมีตัวเพนกวินด้วยหมดเวลาตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าเพนกวินรักษาสมดุลนั่นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยตอบจิ๊กซอว์ให้ครบพอตอบครบแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาแกะของ
เล่นกันว่าเกมนี้เล่นยังไงสนุกขนาดไหนเย้ครบแล้วเอาล่ะตอนนี้ต่อจิ๊กซอว์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่นกันดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงสนุกยังไงพี่กล้วยหอมก็ไม่เคยเล่นเดี๋ยวเล่นไปด้วยกันนะเล่นยังไงนะคือหน้าตาเกมของเรานั่นเองนะคะเพนกวินรักษาสมดุลเอาเป็นว่าเล่นยังไงทำยังไงมาแกะกล่องกันเลยดีกว่ามาเริ่มเลยแกะตรงไหนแกะด้านข้างแกะด้านข้างนั่นแหละพี่คิมแกะเลยน้องแกะเลยเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างมีเรือด้วยหมดหรือยังหมดแล้วแล้วทำยังไงต่อต่อใต้เรือคือเพนกวินเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวมาให้แบบนี้เราต้องมาต่อกันแบบนี้นี่น้องคิมกำลังต่อให้ดูเสร็จแล้วเราก็ใส่หน้ากากมันเข้าไปอย่างนี้จะได้เหมือนเพนกวินเราจะมาเริ่มวางเพนกวินกันแล้วนะคะถ้าใครทำหล่นคนนั้นแพ้ให้น้ำโมวางน้ำโมตัวสุดท้ายวางไหนเย้เรียบร้อยแต่ว่าช่วงนี้นะคะช่วงของ In the Box ค่ะมีข้อมูลดีๆจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอดุลสุดาพวกครูหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะช่วง In the Box หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของ IQ เนี่ยก็เป็นเรื่องของสติปัญญาแล้วก็พัฒนาการที่สมวัยนะคะถัดจากนั้นเนี่ยเรื่อง EQ ก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะแล้วก็ปัจจุบันที่พูดถึงกันเยอะขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ประการใดแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นก็คือเรื่องของ EF นะคะ EF คือ Executive Function นะคะก็ท่านอาจจะเคยได้ยินในการทำงานของผู้ใหญ่นะคะอันนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือทักษะการบริหารจัดการชีวิตอย่างไรนะคะให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในเด็กๆเองเนี่ยเราก็ควรฝึก EF นะคะโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยก็คือช่วง 0-6 ขวบนะคะก็จะมีทักษะพอเราพูดว่าทักษะการบริหารจัดการบางทีเราก็จะรู้สึกงงๆหรือสงสัยว่าในเด็กเล็กๆจะทำได้หรออะไรเงี้ยเขายังเล็กนะคะจริงๆเนี่ย EF มีทั้งหมด9ด้านนะคะแต่3ด้านเนี่ยเราสามารถที่จะปูพื้นฐานหรือปลูกฝังเขาได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะก็ได้แก่อันที่1เนี่ยก็เรื่องของความทรงจำนะคะเรื่องของความจำอันที่2ก็คือเรื่องของการควบคุมตัวเองแล้วอันที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการยืดหยุ่นเชิงอารมณ์ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวคุณแม่ออกมาแล้วหนูนับ1 ถึง 10นะคะเขานับไปเขาก็จะไม่เครียดใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีจุดสนใจหรือไม่ได้นับเลขหรือบางทีบางบ้านอาจจะใช้ TikTok อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ฝึกการรอคอยของเด็กแล้วเขาก็จะเรียนรู้เลยว่าเนาะชีวิตเรามันไม่จำเป็นว่าฉันอยากได้อะไรปั๊บฉันต้องได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องเซลฟ์คอนโทรลอันนึงที่เราต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะคะอันที่2เนี่ยเรื่องของความยืดหยุ่นเชิงปัญญาหรือความคิดนะคะก็คือว่าการที่เราปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ลูกบ้างนะคะอันนี้ก็จะทำให้แล้วก็ค่อยๆเชฟเนี่ยก็จะทำให้เขามีความยืดหยุ่นบ้างไม่ต้องทานอาหารแบบเดียวกันตลอดเวลาเพราะรู้สึกว่าลูกชอบแบบนี้ข้าวกับไข่เจียวก็ทานข้าวกับไข่เจียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาหารมาเป็นอย่างอื่นบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นในชีวิตประจำวันที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ working memory คือความทรงจำนะคะก็คือการอย่างเด็กเล็กๆเราก็จะเน้นเล่นจ๊ะเอ๋นะคะเล่นจ๊ะเอ๋เนี่ยก็คือเห็นหน้าคุณแม่แล้วคุณแม่ก็หลบไปใช่ไหมคะเอาอะไรมากั้นหน้าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเด็กก็จะมองหาแล้วก็แปลว่าเขาเริ่มมีความจำอันนั้นในเด็กเล็กนะคะเด็กโตขึ้นมาหน่อยสักขวบ2 ขวบการเล่นซ่อนหานี่ในที่นี้ไม่ได้ว่าเล่นซ่อนหาเอาคนไปซ่อนหานะคะเอาของซ่อนในใต้ผ้าให้เขาเปิดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกความจำอีกอันนึงเนี่ยก็ย้อนกลับมาที่เรื่องการ
การอ่านหนังสือภาพนะคะการอ่านหนังสือภาพหนังสือสำหรับเด็กเล็กนะคะหรือการท่องโครงกลนะคะการฟังเพลงที่เพราะๆเนาะแล้วก็จังหวะเด็กๆแล้วก็ทำนองซ้ำๆแล้วก็เป็นคำคล้องจองนะคะอันนี้ก็จะฝึกเรื่องของความจำนะคะซึ่งก็จะเป็น3อันของพื้นฐานของเรื่องของทักษะการบริหารจัดการเชิงความคิดในเด็กนะคะแล้วก็เมื่อเขามีพื้นฐานที่ดีเขาก็จะต่อยอดไปสู่ทักษะอื่นๆในตอนโตได้ และถ้าเพื่อนๆที่บ้านนะคะ อยากจะมาเล่นเกมกับเราในรายการแบบนี้ทำยังไงคะพี่คิม ชื่อเบอร์โทรคลิปส่งไปที่ facebook.com/boomerangthailand ถูกต้องนะคะก็อย่าลืมส่งชื่อเบอร์โทรคลิปนะมาที่ facebook.com/boomerangthailand แล้วก็ที่สำคัญต้องเขียนมาด้วยนะคะว่ามาร่วมสนุกกับรายการ Playbox กล่องหันษานั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Playbox แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าน่ารักของทั้งน้องๆแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะจากการซูโบคิดนั่นเองค่ะเสื้อผ้าน่ารักมากๆเลยและต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะกับ Imagineer Playland สวนสนุกปลูกจินตนาการที่ศูนย์การค้าดิเอ็มโคเรียชั้น3โซนเอ็มเพลย์การนั่นเองค่ะและถ้าน้องๆคนไหนนะคะอยากติดตามรายการ Playbox แบบย้อนหลังก็ติดตามได้เลยที่ Line TV เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะและครั้งหน้ากลับมาเจอกับพี่กล้วยหอมกับรายการ Playbox กันได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็นที่ทางช่อง Boomerang สำหรับวันนี้พี่กล้วยหอมและคุณแม่แล้วก็น้องๆต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ